สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับนิโกชาแนลค่ะรอบนี้เราผ่านชั้น14แล้วนะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีกันค่ะหากใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่องก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากรู้วิธีการลงแบบละเอียดเราก็ทำไกด์ไว้ให้ในช่องแล้วเช่นกันค่ะส่วนชั้น12 13ก็มีนะคะไปแวะดูกันได้ค่ะก่อนเข้าเนื้อหากันค่ะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง Over Top Up ค่ะ Over Top Up บริการรับเติมเกมออนไลน์ราคาถูกหากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมออนไลน์เรามีร้านเติมเกมมาแนะนำค่ะ Over Top Up บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์เติมเกมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนเติมเกมตลอด24ชั่วโมงเพียงใช้แค่ UID ก็สามารถเติมได้เกมชั้นนำอื่นๆทางร้านก็รับเติมเช่นกันนะคะเติมเลยคลิกที่ใต้ลิงก์ description ค่ะเริ่มกันที่อาชีพค่ะตีเราจะใช้เป็นพารา2นะคะบาทแดน1พระ1ค่ะส่วนสล็อตสุดท้ายจะเป็นสไนค่ะ ครั้งนี้เราเอาสไนมาช่วยเคลียร์ม่อนพร้อมยิงบอสฟรีให้นะคะหรือเราสามารถใช้เป็นพารา3เลยก็ได้เช่นกันค่ะบางตีเขาก็ใช้แอร์แทนด้วยก็มีเหมือนกันค่ะมาดูบัฟดีบัฟค่ะตัวนี้จะเป็นเซตที่เราใช้ค่ะดันสตูปเราต้องขยับตัวบ่อยๆเพื่อหลบสกิลบอสเพราะงั้นเราจะไม่เอาฟีดมาแน่นอนค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตี้เรามีสไนนะคะเพราะงั้นระเบิดบอมบิงเราให้สไนจัดการได้ค่ะตัวดาเมจบอสรีดักชันอันนี้จะไม่เอามาเหมือนกันค่ะเราต้องการจะลูดดาเมจบอสให้เร็วที่สุดถ้าเอามามันดาเมจช้ามากเลยค่ะส่วนบัฟ2อันถ้าไม่ต้องการฮิลก็สามารถเปลี่ยนเป็นเมเทโอช่วยดาเมจได้นะคะสำหรับดันนี้เราแนะนำเพิ่มให้ปิดพวกเอฟเฟกต์ด้วยนะคะพวกตัวหนังสือหรือเลขดาเมจทั้งหลายก็ปิดไปด้วยค่ะไม่งั้นมันจะค่อนข้างลกจอมากๆเลยค่ะเราจำเป็นต้องคอยสังเกตรูนเวลาที่เราเก็บรูนมาแล้วมันจะขึ้นสัญลักษณ์อยู่บนหัวเราค่ะวิธีการลงค่ะมันจะมี2แบบนะคะอันนี้เป็นแบบแรกค่ะเริ่มมาเราจะอัดดาเมจใส่บอสให้เร็วที่สุดเราจะเอาเลือดบอสให้ลงเหลือ 90% ภายในเวลาก่อน40วิค่ะเพื่อที่จะข้ามเฟสหินแดงให้ได้คือหินแดงมันจะสปอนตอนประมาณเลือดมากกว่า 90% แต่พอ 90% มันจะเสกเป็นหินเหลืองออกมาแทนค่ะตรงนี้พาต้องช่วยเล็กบอสค่ะส่วนบาดแดนจะเต้นลดเดฟหรือว่าจะเต้นคีก็ได้ค่ะนี่ค่ะ 90% ถ้าบอสชูมือขึ้นมาแปลว่าเข้าเฟสเสกรูนสีเหลืองแล้วค่ะหลังจากนี้เราต้องคอยโฟกัสเลือดรูนสีเหลืองไม่ให้เลือดหมดค่ะแล้วก็พอเข้าเฟสรูนก็จะมีม่อนโผล่ออกมาสังเกตตรงซ้ายบนค่ะจะมีม่อนออกมาแล้ว3ตัวเราสามารถรอให้ม่อนเข้ามาใกล้ๆบอสก่อนแล้วค่อยตีก็ได้จะได้ไม่เสียจังหวะทำดาเมจด้วยค่ะบอสออกท่าเครื่องหมายบวกแบบนี้ค่ะให้เรานัดกันกับตี้นะคะว่าจะโดดไปทางไหนเราโดดไปทางที่มีม่อนค่ะจะได้ตีม่อนด้วยเลยแล้วก็ถ้าเราเจอรูนสีเขียวค่ะเราสามารถเก็บเอาไว้ก่อนได้นะคะหรือเราจะแบ่งหน้าที่เก็บรูนกันก็ได้ของตี้เราคนเก็บรูนหลักๆจะเป็นพาค่ะถ้าระเบิดรอบตัวบอสค่ะจังหวะแบบนี้สไนจะได้ยิงฟรีค่ะหมดระเบิดก็ให้เราลูดดาเมจบอสต่อยัน60หลอดเลยค่ะจะเข้าเฟสถัดไปตัวสไนก็จะคอยเคลียร์ม่อนให้เพื่อนค่ะแล้วก็คอยยิงระเบิดบอมบิงให้เพื่อนได้ด้วยมันจะทำให้พาราเราโฟกัสบอสได้ดีขึ้นเพราะว่าไม่ต้องวิ่งไปตีม่อนค่ะถ้าเครื่องหมายบวกนี้ก็ระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะหลังจากที่ระเบิดเสร็จมันจะมีน้ำแข็งโผล่ขึ้นมาอันนี้ต้องรอสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะอย่าเพิ่งวิ่งผ่านไม่งั้นเดี๋ยวชนน้ำแข็งตายค่ะตรงนี้เลือด 60% แล้วบอสจะเข้าเฟส 2แล้วค่ะจะเสกรูนออกมาเพิ่มขึ้นอีก2รูนค่ะเป็นรูนสีฟ้ากับรูนสีเขียวตอนนี้เราจะมี2รูนที่ต้องดูแลแล้วนะคะให้เน้นไปที่รูนสีเหลืองกับรูนสีเขียวค่ะแล้วก็จะมีม่อนโผล่ขึ้นมาเพิ่มขึ้นด้วยค่ะทางขวาบนกับขวาล่างค่ะหลังจากนี้จะย้ายจุดเล่นไปเล่นทางโซนขวาเพราะโซนซ้ายจะมีพายุน้ำโผล่ขึ้นมาคอยดึงขาเราทำให้เราเล่นยากค่ะจังหวะตะกี้ค่ะเราจะแวะไปส่งรูนสีเขียวที่เราเก็บมาตั้งแต่ตอนต้นนะคะตัวรูนค่ะเราสามารถเก็บแล้วก็ถือทิ้งไว้ได้นะคะนอกจากว่าเราจะตายรูนถึงจะตกแต่ว่าถ้าเราปล่อยรูนทิ้งไว้เฉยๆที่พื้นมันจะหายไปเองค่ะเพราะงั้นเวลาเพื่อนในตี้เดินผ่านรูนก็ให้ช่วยๆกันเก็บไว้ค่ะพยายามอย่าให้เลื่อนรูนสีเหลืองกับสีเขียวหมดนะคะถ้ารูนสีเหลืองหมดบอสมันจะเป็นอมตะส่วนถ้ารูนสีเขียวหมดบอสมันจะเด้งเลือดคืนค่ะถ้าเราเลี้ยงเลือดรูนได้ที่เหลือเราก็แค่ทำดาเมจบอสไปเรื่อยๆตีม่อนตีระเบิดแล้วก็คอยหลบสกิลบอสค่ะตัวม่อนที่ออกมาก็ต้องช่วยๆตีกันด้วยนะคะไม่งั้นม่อนตัวใหม่มันจะเกิดช้าแล้วก็จะกลายเป็นสุ่มรูนออกมาช้าด้วยค่ะเอาจริงๆบอสตัวนี้มันค่อนข้างจะ RNG อยู่พอตัวเลยค่ะบางตาที่เราลงมันไม่สุ่มรูนสีเขียวออกมาเลยก็มีเพราะงั้นก็ต้องพึ่งดวงอยู่เหมือนกันค่ะมาดูอีกวิธีหนึ่งกันค่ะวิธีนี้จะยากกว่าตรงช่วงต้นค่ะแต่ถ้าเราทำสำเร็จมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะให้เราโฟกัสเลือดบอสที่ 90% เหมือนเดิมค่ะพอประมาณช่วง46วิค่ะให้พาลงเล็กอันนี้จริงๆมันก็ขึ้นกับดาเมจแต่ละตีด้วยนะคะลงเล็กเสร็จลูดให้เหลือ 91% ค่ะก่อนเวลา40วินะคะทีนี้เราต้องรอให้บอสชูมือขึ้นก่อนค่ะ
ชูมือแบบตอนที่จะเสกหินรูนแดงค่ะแล้วพอชูมือขึ้นให้เรารีบลูดต่อยัน 90% ค่ะมันจะเป็นการข้ามเฟสรูนสีเหลืองไปเลยค่ะแล้วจะมีแค่รูนสีแดงอันเดียวค่ะจังหวะมันต้องเป๊ะมากเลยค่ะบางทีบอสมันก็ชูมือก่อนหรือไม่บางทีมันก็ชูทีหลังไปเลยก็มีเหมือนกันค่ะแต่คือถ้าเราทำติดขึ้นมามันจะไม่มีรูนเหลืองในเกมนั้นเลยเราก็จะโฟกัสแค่รูนสีเขียวอันเดียวค่ะหลังจากนี้ก็จะเหมือนอันแรกเลยค่ะลูดบอสต่อยัน60หลอดเข้าเฟส2เสกรูน2สีฟ้ากับสีเขียวเหมือนเดิมหลบสกิลบอสคอยตีม่อนแล้วก็คอยเติมเลี้ยงเลือดรูนสีเขียวเราก็จะได้ดูแลแค่รูนเดียวแบบสบายๆเลยค่ะซึ่งไอ้วิธีเนี้ยดาเมจแต่ละตี้มันทำได้ไม่เหมือนกันด้วยมันต้องลองเอาไปปรับดูค่ะบางตี้เขาเอาบัฟเมทิโอมาช่วยก็มีเหมือนกันค่ะถ้าเพื่อนๆทำได้หรือมีวิธีการอื่นๆแบบไหนก็สามารถมาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย